เรื่องราวของดินแดนที่เราเรียกขานกันในปัจจุบันว่ามาเลเซียไม่ได้เริ่มต้นขึ้นจากเส้นแบ่งพรมแดนบนแผนที่แผ่นกระดาษหากแต่ก่อกำเนิดขึ้นจากจังหวะการพัดผ่านของสายลมมรสุมเกลียวคลื่นแห่งช่องแคบมะละกาและผืนป่าดิบชื้นที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกคาบสมุทรมาลายูและหมู่เกาะบอร์เนียวเป็นจุดบรรจบของสายน้ำและสายลมที่เชื่อมโลกตะวันตกและตะวันออกเข้าด้วยกันมาตั้งแต่รุ่งอรุณแห่งอารยธรรมย้อนกลับไปนับหมื่นปีท่ามกลางความร่มครึ้มของป่าดงดิบในหุบเขาเหล่งกงรัฐเปรักร่องรอยแรกเริ่มของมนุษยชาติบนแผ่นดินนี้ได้ถูกจารึกไว้การค้นพบโครงกระดูกที่สมบูรณ์ที่สุดของภูมิภาคหรือที่รู้จักกันในนามเปรักแมนซึ่งมีอายุเก่าแก่ถึง 11,000 ปีเป็นเครื่องยืนยันว่าดินแดนแห่งนี้มีมนุษย์อยู่อาศัยมาตั้งแต่ยุคหินเก่ามนุษย์ในยุควัฒนธรรมฮัวบีเนียนดำรงชีพด้วยการเร่ร่อนเก็บของป่าล่าสัตว์และอาศัยอยู่ตามเพิงผาถ้ำพวกเขาเรียนรู้ที่จะประดิษฐ์เครื่องมือหินกระเทาะอย่างง่ายเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันเมื่อการเวลาผ่านเข้าสู่ยุคหินใหม่และยุคโลหะการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็มาเยือนพร้อมกับการอพยพของกลุ่มชนที่พูดภาษาตระกูลออสโตรนีเซียนจากหมู่เกาะทางตอนเหนือผู้คนเหล่านี้ไม่ได้มามือเปล่าแต่นำความรู้ในการเพาะปลูกการทำเครื่องปั้นดินเผาและที่สำคัญที่สุดคือทักษะการเดินเรือติดตัวมาด้วยพวกเขาเริ่มตั้งถิ่นฐานเป็นหลักแหล่งริมฝั่งแม่น้ำและชายฝั่งทะเลเปลี่ยนผ่านจากผู้ล่าสัตว์มาเป็นผู้ควบคุมสายน้ำและผืนดินเมื่อเข้าสู่ช่วงต้นสหัสวรรษแรกภูมิศาสตร์ของคาบสมุทรมาลายูได้กลายเป็นกุญแจสำคัญที่พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ของภูมิภาคด้วยที่ตั้งที่ทอดตัวยาวขวางกั้นระหว่างมหาสมุทรอินเดียและทะเลจีนใต้คาบสมุทรแห่งนี้จึงกลายเป็นจุดพักเรือที่หลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับพ่อค้าจากอินเดียตะวันออกกลางและจีนในยุคที่เรือสำเภาต้องพึ่งพากระแสลมพ่อค้าชาวอินเดียจะล่องเรือมาพร้อมกับลมมรสุมตะวันออกเฉียงใต้และต้องทอดสมอรออยู่ที่ฝั่งตะวันตกของคาบสมุทรเป็นเวลานานหลายเดือนเพื่อรอให้ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดพาเรือของตนกลับบ้านเกิดหรือเดินทางต่อไปยังแผ่นดินจีนการรอคอยนี้เองที่ก่อให้เกิดชุมชนการค้าขนาดใหญ่สินค้าล้ำค่าอย่างเครื่องเทศไหมหอมทองคำและเครื่องปั้นดินเผาถูกนำมาแลกเปลี่ยนกันดินแดนแห่งนี้จึงถูกขนานนามในคัมภีร์ของชาวอินเดียโบราณว่าสุวรรณภูมิหรือแผ่นดินทองหรือสุวรรณทวีปเกาะทองคำการมาเยือนของพ่อค้าชาวอินเดียไม่ได้นำมาเพียงสินค้าแต่ยังนำพาอารยธรรมมาด้วยศาสนาพราหมณ์ฮินดูและพระพุทธศาสนาตลอดจนแนวคิดเรื่องการจัดตั้งรัฐแบบเทวราชาได้ซึมซาบเข้าสู่วิถีชีวิตของชนพื้นเมืองที่เดิมทีนับถือผีสางและธรรมชาติก่อให้เกิดการผสมผสานทางวัฒนธรรมที่งดงามและซับซ้อนอาณาจักรโบราณเริ่มก่อตัวขึ้นตามเมืองท่าสำคัญหุบเขาบูจังในรัฐเกดะไสบุรีถือเป็นหนึ่งในศูนย์กลางทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่สุดบริเวณนี้ไม่ได้เป็นเพียงเมืองท่าค้าขายแต่ยังเป็นศูนย์กลางการถลุงเหล็กขนาดใหญ่ซากศาสนสถานโบราณที่สร้างจากอิฐหรือจันดีจำนวนมากที่ถูกค้นพบสะท้อนให้เห็นถึงความรุ่งเรืองของศาสนาฮินดูและพุทธมหายานที่ยังรากลึกในพื้นที่นี้ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 7ตลอดจนการเป็นจุดแวะพักสำคัญของพ่อค้าและพระภิกษุที่เดินทางไปมาระหว่างอินเดียและจีนอาณาจักรลังกาสุกะตั้งอยู่บริเวณชายฝั่งตะวันออกคาบเกี่ยวระหว่างตอนใต้ของไทยและตอนเหนือของมาเลเซียปัจจุบันปรากฏชื่อในบันทึกของนักเดินทางชาวจีนเป็นอาณาจักรที่มีความมั่งคั่งและควบคุมเส้นทางการค้าข้ามคาบสมุทรเมื่อเข้าสู่ช่วงศตวรรษที่ 7อาณาจักรทางทะเลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ได้พังงาดขึ้นนั่นคือจักรวรรดิศรีวิชัยซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองปาเลมบังบนเกาะสุมาตราศรีวิชัยได้ขยายอำนาจทางทะเลและเข้าครอบครองเมืองท่าเกือบทั้งหมดบนคาบสมุทรมาลายูควบคุมเส้นทางการค้าในช่องแคบมะละกาและช่องแคบสุนดาได้อย่างเบ็ดเสร็จภายใต้ร่มธงของศรีวิชัยคาบสมุทรมาลายูอยู่ใต้ความสงบและความรุ่งเรืองอย่างยาวนานหลายศตวรรษภาษามาลายูโบราณเริ่มกลายเป็นภาษากลางในการติดต่อค้าขายทั่วทั้งหมู่เกาะ
ศรีวิชัยยังทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางการเผยแผ่พระพุทธศาสนานิกายมหายานที่สำคัญของโลกซึ่งแม้แต่นักแสวงบุญชาวจีนอย่างหลวงจีนอี้จิงยังต้องมาพำนักเพื่อศึกษาพระธรรมก่อนเดินทางต่อไปยังอินเดียอย่างไรก็ตามไม่มีอำนาจใดจีรังเมื่อเข้าสู่ศตวรรษที่ 11 อาณาจักรโจละจากอินเดียตอนใต้ได้ส่งกองทัพเรืออันทรงอานุภาพเข้าโจมตีเมืองท่าต่างๆของศรีวิชัยบนคาบสมุทรมาลายูแม้โจละจะไม่ได้ยึดครองพื้นที่อย่างถาวรแต่การโจมตีครั้งนั้นก็สร้างความบอบช้ำอย่างหนักทำให้โครงสร้างอำนาจของศรีวิชัยเริ่มสั่นคลอนและเสื่อมถอยลงเปิดทางให้รัฐอิสระเล็กๆบนคาบสมุทรเริ่มกลับมาตั้งตัวและแสวงหาอำนาจของตนเองอีกครั้งเมื่ออิทธิพลของศรีวิชัยบนคาบสมุทรมาลายูเสื่อมถอยลงช่องว่างทางอำนาจได้เปิดทางให้มหาอำนาจใหม่สองสายพยายามแผ่ขยายอิทธิพลเข้ามาได้แก่อาณาจักรมัจจปาหิตจากเกาะชวาทางตอนใต้และอาณาจักรอยุธยาจากทางตอนเหนือท่ามกลางการแย่งชิงความเป็นใหญ่โชคชะตาของคาบสมุทรได้ถูกพลิกผันโดยบุรุษผู้หนึ่งซึ่งนำไปสู่การก่อตั้งอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่และเป็นรากฐานของอัตลักษณ์มาเลเซียในเวลาต่อมาราวปลายคริสตศตวรรษที่ 14เจ้าชายปรเมศวรเจ้าชายแห่งปาเลมบังที่ลี้ภัยจากการโจมตีของมัจจปาหิตได้รวบรวมไพร่พลหลบหนีมายังเกาะเทมาเซกหรือสิงคโปร์ในปัจจุบันแต่การกระทำของพระองค์ที่ลอบสังหารผู้ปกครองท้องถิ่นซึ่งฝักใฝ่สยามทำให้พระองค์ต้องหลบหนีการตามล่าจากกองทัพอยุธยาขึ้นมาทางเหนือของคาบสมุทรตำนานเล่าขานว่าวันหนึ่งขณะที่เจ้าชายปรเมศวรหยุดพักเหนื่อยจากการล่าสัตว์ใต้ต้นไม้ใหญ่พระองค์ทอดพระเนตรเห็นเหตุการณ์อันอัศจรรย์เมื่อกระจงป่าตัวเล็กๆตัวหนึ่งซึ่งถูกสุนัขล่าสัตว์ของพระองค์ต้อนจนมุมกลับหันมาฮึดสู้และเตะสุนัขตัวนั้นจนตกน้ำไปเจ้าชายทรงตระหนักว่าแผ่นดินที่แม้แต่สัตว์เล็กๆยังมีความกล้าหาญเยี่ยงนี้ย่อมเป็นชัยภูมิอันเป็นมงคลยิ่งพระองค์จึงตัดสินใจตั้งราชธานีขึ้นณที่แห่งนั้นและขนานนามเมืองตามชื่อต้นไม้ที่พระองค์ประทับพิงอยู่ว่ามะละการาวปีคศ 1400 ในช่วงแรกของการก่อตั้งมะละกาเป็นเพียงหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆและยังคงตกอยู่ในสภาวะสุ่มเสี่ยงจากการคุกคามของอยุธยาแต่เจ้าชายปรเมศวรทรงมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลพระองค์ใช้กุศโลบายทางการทูตที่ชาญฉลาดที่สุดในยุคนั้นคือการส่งเครื่องราชบรรณาการไปถวายจักรพรรดิแห่งราชวงศ์หมิงของจีนการตัดสินใจครั้งนี้ส่งผลให้มะละกาได้รับการคุ้มครองในฐานะรัฐบรรณาการของจีนกองเรือสมบัติอันยิ่งใหญ่ของแม่ทัพเจิ้งเหอได้แวะเทียบท่าที่มะละกาหลายครั้งการปรากฏตัวของกองเรือจีนอันเกรียงไกรทำให้ทั้งอยุธยาและมัจจปาหิตต้องยุติความพยายามที่จะรุกรานร่มเงาของจักรวรรดิจีนทำให้มะละกามีเวลาและความมั่นคงเพียงพอที่จะพัฒนาตนเองจากเป็นหมู่บ้านชาวประมงสู่เป็นเมืองท่าที่คึกคักที่สุดในภูมิภาคการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่สุดที่กำหนดทิศทางของมะละกาและคาบสมุทรมาลายูคือการหลั่งไหลเข้ามาของพ่อค้าชาวมุสลิมจากอินเดียและตะวันออกกลางผู้ปกครองมะละกาตระหนักดีว่าการจะดึงดูดพ่อค้าชาวมุสลิมซึ่งควบคุมเส้นทางการค้าเครื่องเทศอันมั่งคั่งได้นั้นการมีความเชื่อเดียวกันย่อมเป็นข้อได้เปรียบแม้จะมีข้อถกเถียงเรื่องช่วงเวลาที่แน่ชัดแต่ประวัติศาสตร์กระแสหลักบันทึกว่าผู้ปกครองมะละกาได้เข้ารับศาสนาอิสลามและเปลี่ยนพระนามพร้อมใช้ตำแหน่งสุลต่านทำให้มะละกาเปลี่ยนสถานะจากรัฐฮินดูพุทธกลายเป็นรัฐสุลต่านอิสลามศาสนาอิสลามได้ผสมผสานเข้ากับประเพณีดั้งเดิมของชาวมาลายูอย่างลงตัวมะละกากลายเป็นศูนย์กลางการเผยแผ่ศาสนาอิสลามในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บรรดาผู้นำรัฐต่างๆบนคาบสมุทรและหมู่เกาะรอบนอกต่างพากันเข้ารับศาสนาอิสลามแบบอย่างของสุลต่านแห่งมะละกาในศตวรรษที่ 15 อาณาจักรมะละกาก้าวเข้าสู่ความรุ่งเรืองสูงสุดดังที่นักเดินทางชาวโปรตุเกสโตเมปิเรสได้บันทึกไว้ว่าผู้ใดที่เป็นนายของมะละกาผู้นั้นก็กุมคอหอยของเวนิสไว้มะละกาผูกขาดการค้าเครื่องเทศจากหมู่เกาะมอลุกะผ้าไหมและเครื่องลายครามจากจีนรวมถึงผ้าฝ้ายจากอินเดียความสำเร็จนี้ไม่ได้มาจากโชคช่วยแต่มาจากระบบการบริหารจัดการที่ยอดเยี่ยม
ระบบชาบันดามาลากามีการแต่งตั้งเจ้าท่าหรือชาบันดา 4 คน เพื่อดูแลและอำนวยความสะดวกให้กับพ่อค้าต่างชาติ 4 กลุ่มหลัก เช่น กลุ่มกุชราตจากอินเดีย กลุ่มจีน กลุ่มชวา เป็นต้น ทำให้การสื่อสารและการเก็บภาษีเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ กฎหมายทางทะเลมาลากา อุนดังลาวด์มาลากา มีการตรากฎหมายที่ชัดเจนในการคุ้มครองทรัพย์สินของพ่อค้า การกำหนดมาตรฐานชั่งตวงวัด และข้อบังคับบนเรือสินค้า ซึ่งสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนต่างชาติ ความปลอดภัย กองเรือของมะละการวมทั้งการผูกมิตรกับชนเผ่าชาวน้ำหรือออรังลาวด์ทำให้เส้นทางเดินเรือในช่องแคบปราศจากโจรสลัดในยุคนี้เองที่วัฒนธรรม อักษรยาวี วรรณกรรม และการแต่งกายแบบมลายูที่ถูกหล่อหลอมและวางรากฐานจนกลายเป็นอัตลักษณ์มลายูคลาสสิกที่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบันความมั่งคั่งของมะละกากลายเป็นที่เลื่องลือไปไกลถึงทวีปยุโรปซึ่งในขณะนั้นชาติยุโรปกำลังพยายามหาเส้นทางเดินเรือมายังเอเชียเพื่อทำลายการผูกขาดการค้าเครื่องเทศของชาวอาหรับและเวนิสในปีค.ศ. 1509 กองเรือของชาวโปรตุเกสนำโดยดิโอโกโลเปสเดอซิเกราได้เดินทางมาถึงมะละกาเป็นครั้งแรกแม้ในตอนแรกจะได้รับการต้อนรับแต่ท้ายที่สุดก็เกิดความขัดแย้งรุนแรงจนโปรตุเกสต้องล่าถอยกลับไปแต่นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของจุดสุด2 ปีต่อมาในปีค.ศ. 1511 อาฟองซูเดออัลบูเกกผู้บัญชาการกองเรือโปรตุเกสที่ทรงอานุภาพได้นำกองเรือรบพร้อมทหารติดอาวุธหนักกลับมายังมะละกาการสู้รบดำเนินไปอย่างดุเดือดแม้ทหารมะละกาจะมีปืนไฟและปืนใหญ่ที่ซื้อมาจากพ่อค้าต่างชาติตลอดจนช้างศึกจำนวนมากแต่ก็ไม่อาจต้านทานยุทธวิธีทางทหารและปืนใหญ่บนเรือรบของโปรตุเกสที่ทันสมัยกว่าได้ในเดือนสิงหาคม ค.ศ. 1511 ป้อมปราการของมะละกาก็แตกพ่ายสุลต่านมามุดชาสุลต่านองค์สุดท้ายแห่งมะละกาต้องส่งพาพระราชวงศ์และผู้ติดตามหลบหนีเข้าไปในป่าลึกทิ้งมหานครที่เคยรุ่งโรจน์ไว้เบื้องหลังเสียงปืนใหญ่ของโปรตุเกสที่ดังกึกก้องในปีคริสตศักราช 1511 ไม่เพียงแต่ทลายกำแพงเมืองมะละกาลงเท่านั้นแต่ยังได้ทลายระเบียบการค้าและการเมืองของคาบสมุทรมาลายูที่เคยมีศูนย์กลางเดียวให้แตกกระจายเป็นสิ่งเสี่ยงอย่างไรก็ตามจิตวิญญาณของอารยธรรมมาลายูไม่ได้สูญสลายไปพร้อมกับราชธานีหากแต่ถอยร่นเปลี่ยนผ่านและก่อตัวขึ้นใหม่ท่ามกลางพายุแห่งการแย่งชิงอำนาจเมื่อชาวโปรตุเกสเข้ายึดครองมะละกาพวกเขาได้สร้างป้อมปราการหินอันแข็งแกร่งนามว่าอาฟาโมซาหรือเอฟาโมซาขึ้นเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจใหม่และเพื่อป้องกันการทวงคืนจากชาวมาลายูโปรตุเกสหวังจะสานต่อความมั่งคั่งของมะละกาด้วยการผูกขาดการค้าเครื่องเทศและบังคับให้เรือทุกลำต้องจ่ายภาษีทว่าชาวโปรตุเกสกลับไม่เข้าใจธรรมชาติของการค้าในเอเชียพ่อค้าชาวมุสลิมจากอินเดียและอาหรับซึ่งรังเกียจผู้รุกรานต่างศาสนาและนโยบายผูกขาดที่กดขี่ได้พร้อมใจกันคว่ำบาตรมะละกาของโปรตุเกสพวกเขาเบนเข็มทิศเดินเรือไปยังเมืองท่าอื่นที่ต้อนรับตนมากกว่าส่งผลให้รัฐสุลต่านอื่นๆผงาดขึ้นมาแทนที่ไม่ว่าจะเป็นอาเจบนเกาะสุมาตราหรือบรูไนบนเกาะบอร์เนียวมะละกาที่เคยเป็นมหานครอันคึกคักจึงค่อยๆลดบทบาทลงเป็นเพียงฐานทัพทหารของโปรตุเกสเท่านั้นทางด้านสุลต่านมะมูดชาผู้สูญเสียแผ่นดินพระองค์และผู้ภักดีได้ถอยร่นลงมาทางตอนใต้ของคาบสมุทรและในที่สุดพระราชโอรสของพระองค์ก็ได้สถาปนารัฐสุลต่านยะโฮขึ้นรัฐยะโฮถือตนว่าเป็นผู้สืบสายเลือดและอำนาจอันชอบธรรมของจักรวรรดิมะละกาพวกเขารวบรวมดินแดนตอนใต้และหมู่เกาะรีเยาสร้างความเข้มแข็งทางทหารและการค้าขึ้นมาใหม่โดยมีเป้าหมายสูงสุดเพียงหนึ่งเดียวคือการทวงคืนมะละกากลับคืนมา
ความพยายามของยะโฮทำให้เกิดความขัดแย้งทางการเมืองที่ซับซ้อนและดุเดือดที่สุดยุคหนึ่งในประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เรียกว่าสงครามสามเศร้าซึ่งกินเวลายาวนานนับศตวรรษเป็นการห้ำหั่นกันระหว่างสามมหาอำนาจยะโฮต้องการทวงคืนมะละกาและฟื้นฟูเกียรติยศโปรตุเกสในมะละกาต้องการรักษาสถานีการค้าของตนและกำจัดอิทธิพลของมุสลิมรัฐสุลต่านอาเจรัฐอิสลามที่เข้มแข็งบนเกาะสุมาตราซึ่งต้องการเป็นผู้นำโลกมาลายูและผูกขาดการค้าพริกไทยแต่เพียงผู้เดียวสงครามนี้เต็มไปด้วยการจับมือเป็นพันธมิตรชั่วคราวและการหักหลังอาเจเคยยกทัพมาตีทั้งยะโฮและโปรตุเกสสลับกันไปมาความวุ่นวายนี้ทำให้ช่องแคบมะละกาเต็มไปด้วยคราบน้ำตาเมื่อเข้าสู่ต้นศตวรรษที่ 17 ผู้เล่นหน้าใหม่จากยุโรปก็ปรากฏตัวขึ้นนั่นคือชาวดัตช์หรือเนเธอร์แลนด์ภายใต้ธงของบริษัทอินเดียตะวันออกของดัตช์หรือ VOCชาวดัตช์มีเป้าหมายทางการค้าที่ชัดเจนและมุ่งหวังที่จะแย่งชิงเส้นทางเครื่องเทศมาจากโปรตุเกสสุลต่านแห่งยะโฮมองเห็นโอกาสทองจึงตัดสินใจจับมือเป็นพันธมิตรกับดัตช์ยะโฮให้การสนับสนุนกองกำลังทางบกและเสบียงอาหารในขณะที่กองเรือดัตช์ปิดล้อมมะละกาทางทะเลหลังจากการปิดล้อมที่กินเวลาหลายเดือนและเต็มไปด้วยความอดอยากในปีค.ศ. 1641มะละกาก็ตกเป็นของดัตช์ถือเป็นการสิ้นสุดอิทธิพลกว่า130ปีของโปรตุเกสบนคาบสมุทรทว่ายะโฮกลับไม่ได้มะละกาคืนตามที่หวังดัตช์ยึดมะละกาไว้เป็นของตนแต่ก็ตอบแทนยะโฮด้วยการรับรองอำนาจและให้สิทธิพิเศษทางการค้ายะโฮจึงก้าวเข้าสู่ยุคทองอีกครั้งในฐานะศูนย์กลางการค้าที่สำคัญคู่ขนานไปกับปัตตาเวียหรือจาการ์ตาซึ่งเป็นศูนย์กลางหลักของดัตช์ความรุ่งเรืองของยะโฮดำเนินไปได้ไม่นานก็ต้องพบกับจุดเปลี่ยนที่สั่นคลอนรากฐานของอารยธรรมมลายูในปีค.ศ. 1699สุลต่านมะหมูดที่2แห่งยะโฮซึ่งเป็นกษัตริย์ที่โหดร้ายทรงถูกลอบปลงพระชนโดยขุนนางของพระองค์เองเหตุการณ์นี้มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยเพราะเป็นการสิ้นสุดสายพระโลหิตตรงจากราชวงศ์มะละกาโบราณที่ปกครองคาบสมุทรมาหลายร้อยปีเมื่อความเชื่อเรื่องเทวสิทธิ์หรือเดาลัดของกษัตริย์ถูกทำลายด้วยการลอบปลงพระชนรัฐสุลต่านยะโฮจึงตกอยู่ในภาวะระสำระสายเกิดสงครามกลางเมืองและการแย่งชิงราชสมบัติความอ่อนแอของส่วนกลางนี้เองที่เปิดประตูให้นักรบบูกิสจากเกาะสุลาเวสีและชาวมินังกาเบาจากสุมาตราเข้ามาแทรกแซงอิทธิพลบูกิสนักรบบูกิสซึ่งเก่งกาจทั้งการเดินเรือและการรบได้เข้ามาแทรกแซงการเมืองในยะโฮพวกเขาตั้งผู้ปกครองหุ่นเชิดและสถาปนาตำแหน่งยำตวนมูดาหรืออุปราชซึ่งมีอำนาจที่แท้จริงเหนือสุลต่านนอกจากนี้ชาวบูกิสยังได้แยกตัวไปตั้งรัฐอิสระของตนเองที่สลังงออิทธิพลมินังกาเบากลุ่มชนที่อพยพมาจากสุมาตราได้รวมตัวกันก่อตั้งสมาพันธรัฐอิสระขึ้นทางตอนกลางของคาบสมุทรเรียกว่าเนเกรีเซมบิลันโดยมีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่สืบทอดสายเลือดทางฝั่งมารดาหรือมาทริลิเนียลผลจากความวุ่นวายเหล่านี้ทำให้คาบสมุทรมลายูในช่วงปลายศตวรรษที่ 18ตกอยู่ในสภาพแตกกระจายอย่างสมบูรณ์รัฐมาลายูต่างๆไม่ว่าจะเป็นเกดะปัตตานีเพรักกะลันตันตรังกานูสลังงอยะโฮและปะหังต่างปกครองตนเองอย่างอิสระบางรัฐต้องยอมส่งเครื่องราชบรรณาการให้สยามทางตอนเหนือเพื่อขอความคุ้มครองในขณะที่บางรัฐก็สู้รบกันเองท่ามกลางความระสำระสายของรัฐสุลต่านต่างๆบนคาบสมุทรในช่วงปลายศตวรรษที่ 18มหาอำนาจตะวันตกชาติใหม่ได้เริ่มทอดสายตามายังดินแดนแห่งนี้จักรวรรดิอังกฤษ
ซึ่งดำเนินกิจการผ่านบริษัทอินเดียตะวันออกของอังกฤษ British East India Company EIC กำลังขยายอิทธิพลทางการค้าในอินเดียและต้องการเมืองท่าแวะพักสำหรับกองเรือของตนที่ต้องเดินทางฝ่าลมมรสุมไปค้าขายใบชากับจักรวรรดิจีนและนั่นคือจุดเริ่มต้นของการรุกคืบที่แนบเนียนแต่ทรงพลังซึ่งจะกลืนกินคาบสมุทรแห่งนี้ทีละน้อยเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นทางตอนเหนือของคาบสมุทรรัฐสุลต่านเกดะหรือไทบุรีกำลังตกอยู่ในสภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกจากการถูกคุกคามโดยกองทัพสยามกัปตันฟรานซิสไลท์พ่อค้าอิสระชาวอังกฤษได้มองเห็นศักยภาพของเกาะปีนังซึ่งอยู่ในอาณาเขตของเกดะว่าเหมาะเป็นฐานทัพเรือและสถานีการค้าของอังกฤษเขาจึงเข้าเจรจากับสุลต่านแห่งเกดะโดยให้คำมั่นสัญญาอย่างไม่เป็นทางการว่าบริษัทอินเดียตะวันออกของอังกฤษจะให้ความคุ้มครองทางทหารแก่เกดะหากสยามหรือพม่าเข้ามารุกรานแลกกับการให้เช่าเกาะปีนังด้วยความหวังที่จะได้ร่มโพร่มใสสุลต่านจึงยินยอมสหราชอาณาจักรจึงได้สถาปนาการปกครองขึ้นบนเกาะปีนังในปีคศ 1786 และเปลี่ยนชื่อเป็นเกาะ Prince of Wales ทว่าเมื่อกองทัพสยามเคลื่อนทัพลงมาคุกคามเกดะจริงๆบริษัทอินเดียตะวันออกกลับปฏิเสธที่จะส่งกองทหารเข้าช่วยเหลือโดยอ้างว่าฟรานซิสไลท์ทำสัญญาไปโดยพลการและไม่ได้รับอนุมัติจากลอนดอนสุลต่านแห่งเกดะพยายามนำทัพเข้ายึดปีนังคืนด้วยความโกรธแค้นแต่ก็พ่ายแพ้ต่ออาวุธที่เหนือกว่าของอังกฤษท้ายที่สุดเกดะไม่เพียงเสียเกาะปีนังไปอย่างถาวรแต่ยังต้องเสียแผ่นดินฝั่งตรงข้ามที่เรียกว่าเซโบรังเปอร์ไรให้แก่อังกฤษไปอีกด้วยแม้จะได้ปีนังมาแล้วแต่อังกฤษก็ยังรู้สึกว่าที่ตั้งของเกาะนี้อยู่ไกลเกินไปที่จะควบคุมช่องแคบมะละกาซึ่งในขณะนั้นดัตช์ยังคงครอบครองมะละกาและพยายามผูกขาดการค้าเซอร์โทมัสสแตมฟอร์ดแรฟลีสข้าหลวงชาวอังกฤษผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกลตระหนักดีว่าอังกฤษต้องการเมืองท่าที่อยู่ทางตอนสุดของคาบสมุทรเพื่อคานอำนาจดัตช์ในปีคศ 1819แรฟเฟิลส์ได้ล่องเรือมาถึงเกาะทมาเซกซึ่งในขณะนั้นเป็นเพียงเกาะที่มีชาวประมงอาศัยอยู่ไม่กี่หลังคาเรือนและอยู่ภายใต้การปกครองของรัฐสุลต่านยะโฮแรฟเฟิลส์ใช้จังหวะที่ยะโฮกำลังเกิดความขัดแย้งเรื่องการสืบราชสมบัติเขาได้เชิญเจ้าชายฮุเซนซึ่งเป็นพระเชษฐาที่ถูกกีดกันออกจากราชบัลลังก์มาที่สิงคโปร์แรฟเฟิลส์ประกาศรับรองให้เจ้าชายฮุเซนเป็นสุลต่านแห่งยะโฮองค์ที่แท้จริงแลกกับการทำสนธิสัญญายกสิงคโปร์ให้อังกฤษตั้งสถานีการค้าด้วยนโยบายท่าเรือเสรีหรือฟรีพอร์ตที่ไม่เก็บภาษีสินค้าเข้าออกสิงคโปร์ได้ดึงดูดพ่อค้าจากทั่วทุกสารทิศทั้งจีนอินเดียอาหรับและชาวเกาะต่างๆให้หลั่งไหลเข้ามาอย่างมืดฟ้ามัวดินเพียงไม่กี่ปีสิงคโปร์ก็เติบโตอย่างก้าวกระโดดกลายเป็นเพชรเม็ดงามที่สุดของมงกุฎอังกฤษในตะวันออกไกลและทิ้งให้ดัตช์ในมะละกาต้องมองดูด้วยความหวั่นวิตกความตึงเครียดระหว่างอังกฤษและดัตช์จากการแย่งชิงสิงคโปร์ดำเนินไปจนเกือบจะกลายเป็นสงครามเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งรัฐบาลลอนดอนและกรุงเฮกจึงได้จัดการเจรจาครั้งประวัติศาสตร์ขึ้นนำไปสู่การลงนามในสนธิสัญญาแองโกลดัตช์คศ 1824 สนธิสัญญาฉบับนี้คือการตกลงขีดเส้นแบ่งเขตอิทธิพลของสองมหาอำนาจโดยใช้ช่องแคบวลากาเป็นเส้นสมมุติแบ่งแยกดัตช์ยอมมอบมะละกาให้อังกฤษและสัญญาจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคาบสมุทรมาลายูในขณะที่อังกฤษยอมยกเมืองเบงคูลูบนเกาะสุมาตราให้ดัตช์และสัญญาจะไม่แผ่อิทธิพลลงไปในหมู่เกาะทางใต้ผลกระทบของสนธิสัญญานี้รุนแรงและลึกซึ้งอย่างยิ่งมันได้แบ่งแยกโลกมาลายูหรือดุนิยามาลายูที่เคยเป็นหนึ่งเดียวกันผ่านน้ำและการแต่งงานให้ขาดสะบั้นออกจากกันอย่างเป็นทางการรัฐสุลต่านยะโฮรีเยาที่เคยยิ่งใหญ่ถูกผ่าครึ่งยะโฮบนคาบสมุทรตกเป็นของอังกฤษส่วนหมู่เกาะรีเยาตกเป็นของดัตช์เส้นขีดบนแผนที่ของชาวตะวันตกในวันนั้นก็กลายมาเป็นพรมแดนประเทศระหว่างมาเลเซียและอินโดนีเซียในยุคปัจจุบันในปีคศ 1826 อังกฤษได้นำอาณานิคมทั้ง3แห่งได้แก่ปีนังมะละกาและสิงคโปร์มารวมกันตั้งเป็นเขตบริหารใหม่ที่เรียกว่านิคมช่องแคบหรือ Straits Settlements โดยขึ้นตรงต่อ British India
อาณานิคมเหล่านี้กลายเป็นประตูบานใหญ่ที่เปิดรับกระแสทุนนิยมตะวันตกให้ไหลบ่าเข้าสู่คาบสมุทรตลอดครึ่งแรกของศตวรรษที่ 19 อังกฤษพยายามสงวนท่าทีและไม่เข้าไปแทรกแซงกิจการภายในของรัฐสุลต่านมาลายูที่อยู่ลึกเข้าไปในแผ่นดินฮินเทอร์แลนด์แต่เมื่อโลกก้าวเข้าสู่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมความต้องการดีบุกเพื่อใช้ในการผลิตกระป๋องบรรจุอาหารพุ่งสูงขึ้นอย่างมหาศาลและแผ่นดินมาลายูก็อุดมไปด้วยแร่ชนิดนี้โดยเฉพาะในรัฐเปรักการค้นพบเหมืองดีบุกขนาดใหญ่ดึงดูดแรงงานชาวจีนนับหมื่นคนให้หลั่งไหลเข้ามาขุดแร่ชาวจีนเหล่านี้รวมตัวกันเป็นกลุ่มอิทธิพลหรือสมาคมลับเช่นกลุ่มจีหินและกลุ่มไห่ซันเมื่อผลประโยชน์มหาศาลอยู่ตรงหน้าสมาคมลับเหล่านี้จึงทำสงครามห้ำหั่นกันเพื่อแย่งชิงแหล่งแร่ความวุ่นวายทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อสุลต่านแห่งเปรักเกิดความแตกแยกแย่งชิงราชสมบัติกันเองแต่ละฝ่ายต่างดึงเอาสมาคมลับชาวจีนเข้ามาเป็นกำลังรบทำให้เปรักตกอยู่ในสภาวะสงครามกลางเมืองที่หนองเลือดการค้ายืนอยู่บนปากเหวแห่งความพินาศพ่อค้าในนิคมช่องแคบจึงกดดันให้รัฐบาลอังกฤษเข้าแทรกแซงในปีค.ศ. 1874เซอร์แอนดรูว์ คลาร์กข้าหลวงอังกฤษได้เชิญผู้นำสมาคมลับและผู้ท้าชิงตำแหน่งสุลต่านมาประชุมร่วมกันที่เกาะปังเกาะและบังคับให้ทุกฝ่ายลงนามในสนธิสัญญาปังเกาะสนธิสัญญาฉบับนี้คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองมาเลเซียอังกฤษให้การรับรองสุลต่านอับดุลเลาะห์ให้ขึ้นครองราชย์แลกกับเงื่อนไขที่ว่าสุลต่านจะต้องรับข้าราชการชาวอังกฤษที่เรียกว่า resident เข้าไปประจำในราชสำนักสุลต่านจะต้องเชื่อฟังและปฏิบัติตามคำแนะนำของ resident ในทุกๆเรื่องยกเว้นเรื่องที่เกี่ยวกับศาสนาอิสลามและประเพณีมาลายูแม้ในทางนิตินัยสุลต่านจะยังคงเป็นประมุขแต่ในทางพฤตินัยอำนาจในการบริหารการเก็บภาษีและการจัดการแผ่นดินทั้งหมดได้ตกไปอยู่ในมือของข้าหลวงอังกฤษโดยสมบูรณ์ระบบ Resident ประสบความสำเร็จอย่างสูงในมุมมองของอังกฤษและถูกนำไปปรับใช้กับรัฐสลังงอเนอกรีสิมบิลันและปะหังในเวลาต่อมาและในปีค.ศ. 1896อังกฤษได้รวบรวมรัฐทั้ง4นี้เข้าด้วยกันเป็นสหพันธรัฐมาลายูโดยมีเมืองศูนย์กลางการบริหารแห่งใหม่ที่เติบโตขึ้นมาจากชุมชนเหมืองแร่ดีบุกริมฝั่งแม่น้ำที่เต็มไปด้วยโคลนเมืองนั้นมีชื่อว่ากัวลาลัมเปอร์เมื่ออังกฤษสถาปนาสหพันธรัฐมาลายูขึ้นในปีคริสตศักราช 1896คาบสมุทรแห่งนี้ก็ก้าวเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและประชากรศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ป่าดงดิบที่เคยหนาทึบถูกเปิดออกทางรถไฟสายแรกถูกวางพาดผ่านเพื่อลำเลียงความมั่งคั่งลงสู่ท่าเรือและที่สำคัญที่สุดคือการมาถึงของเมล็ดพันธุ์ที่จะพลิกโฉมหน้าแผ่นดินนี้ไปตลอดกาลในขณะที่ดีบุกเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่งในยุคแรกพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่อังกฤษนำเข้ามากลับกลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจมาลายาในเวลาต่อมาย้อนกลับไปในปีคริสตศักราช 1877เมล็ดต้นยางพาราจำนวนเพียง22ต้นซึ่งถูกลักลอบนำออกมาจากป่าแอมะซอนในบราซิลเพาะพันธุ์ที่สวนคิวกรุงลอนดอนได้ถูกส่งมาปลูกทดลองที่สิงคโปร์และเมืองกัวลากังซารัฐเปรักในตอนแรกผู้คนยังไม่เห็นคุณค่าของมันนักจนกระทั่งเข้าสู่ช่วงต้นศตวรรษที่20เมื่ออุตสาหกรรมรถยนต์ในสหรัฐอเมริกาเติบโตอย่างก้าวกระโดดโดยเฉพาะการผลิตรถยนต์ Ford Model T ความต้องการยางรถยนต์จึงพุ่งทะยานขึ้นสู่จุดสูงสุดยางพารากลายเป็นทองคำขาวที่มีมูลค่ามหาศาลสวนยางพาราผุดขึ้นราวกับดอกเห็ดทั่วทั้งคาบสมุทรนายทุนชาวตะวันตกกว้านซื้อที่ดินและถางป่าเพื่อปลูกยางพาราอย่างเป็นล่ำเป็นสันภายในเวลาไม่กี่สิบปีมาลายากลายเป็นผู้ผลิตและส่งออกยางพาราและดีบุกรายใหญ่ที่สุดของโลกสร้างเม็ดเงินมหาศาลแก่จักรวรรดิอังกฤษการขยายตัวอย่างบ้าคลั่งของเหมืองดีบุกและสวนยางพารานำมาซึ่งปัญหาใหญ่สำหรับรัฐบาลอาณานิคมนั่นคือภาวะขาดแคลนแรงงาน
ชาวมาลายูพื้นเมืองซึ่งผูกพันกับวิถีชีวิตดั้งเดิมไม่ประสงค์จะเข้าไปเป็นแรงงานรับจ้างในเหมืองหรือสวนยางพวกเขาพอใจกับการทำนาจับปลาและใช้ชีวิตในหมู่บ้านกำปองเพื่อแก้ปัญหานี้อังกฤษจึงใช้นโยบายนำเข้าแรงงานต่างด้าวขนาดใหญ่ชาวจีนถูกนำเข้ามาผ่านระบบนายหน้าคังชู และต่อมาคือการอพยพอย่างเสรี พวกเขาเดินทางรอนแรมมาจากมณฑลทางตอนใต้ของจีนที่ยากจนข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อเป็นแรงงานกุลีขุดแร่ดีบุกภายหลังชาวจีนจำนวนมากเริ่มขยับขยายไปเป็นพ่อค้าคนกลางเปิดร้านรวงและตั้งถิ่นฐานในเขตเมืองที่กำลังเติบโตเช่นกัวลาลัมเปอร์และอีโปะชาวอินเดียส่วนใหญ่เป็นชาวทมิฬจากตอนใต้ของอินเดียถูกนำเข้ามาผ่านระบบกังกานีเพื่อทำงานเป็นกรรมกรกรีดยางในสวนยางพาราของนายทุนตะวันตกพวกเขาต้องใช้ชีวิตอยู่ในเขตสวนยางหรือเอสเตทที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกนโยบายของอังกฤษในช่วงเวลานี้คือแบ่งแยกและปกครองหรือ divide and rule อังกฤษจัดสรรบทบาททางเศรษฐกิจและพื้นที่อยู่อาศัยของแต่ละเชื้อชาติอย่างชัดเจนชาวมาลายูอยู่ตามชนบททำเกษตรกรรมชาวจีนอยู่ในเมืองทำเหมืองและค้าขายและชาวอินเดียอยู่ในสวนยางการแยกกันอยู่และแยกกันทำงานนี้ทำให้ชาวมาลายาประกอบด้วยผู้คน3เชื้อชาติหลักที่มีภาษาศาสนาและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงโดยไม่มีการหลอมรวมกันกลายเป็นรากฐานของสังคมพหุวัฒนธรรมหรือ plural society ซึ่งเป็นทั้งจุดเด่นและรอยร้าวลึกของมาเลเซียมาจนถึงปัจจุบันในขณะที่รัฐทางตอนกลางถูกรวมเป็นสหพันธรัฐรัฐทางตอนเหนือ4รัฐได้แก่กะดะปาลิสกะลันตันและตรังกานูยังคงอยู่ในเขตอิทธิพลและต้องส่งเครื่องราชบรรณาการต้นไม้เงินต้นไม้ทองให้กับกรุงเทพอย่างไรก็ตามสยามในยุคสมัยรัชกาลที่5กำลังเผชิญกับแรงกดดันจากมหาอำนาจตะวันตกเช่นกันเพื่อแลกกับการยกเลิกสิทธิสภาพนอกอาณาเขตของคนในบังคับอังกฤษและกู้เงินมาสร้างทางรถไฟสายใต้สยามจึงยินยอมลงนามในสนธิสัญญาอังโกลสยามคศ1909ยกอำนาจอธิปไตยเหนือรัฐทั้ง4นี้ให้แก่อังกฤษรัฐทั้ง4นี้ปฏิเสธที่จะเข้าร่วมในสหพันธรัฐมาลายูพวกเขาจึงถูกเรียกว่ารัฐมาลายูนอกสหพันธรัฐโดยยอมรับเพียงที่ปรึกษาชาวอังกฤษและยังคงรักษาอำนาจในการบริหารภายในและวิถีชีวิตแบบมาลายูดั้งเดิมไว้ได้มากกว่ารัฐอื่นๆต่อมาในปีคศ1914รัฐยะโหซึ่งเป็นอิสระมาอย่างยาวนานก็จำต้องยอมรับที่ปรึกษาชาวอังกฤษเช่นกันเป็นอันว่าจิ๊กซอว์แห่งคาบสมุทรมาลายูถูกอังกฤษรวบรวมเข้าไว้ด้วยกันอย่างเบ็ดเสร็จในเวลาคู่ขนานกันดินแดนทางตะวันออกบนเกาะบอร์เนียวรัฐซาบะและซาราวักในปัจจุบันซึ่งเดิมอยู่ใต้อำนาจของรัฐสุลต่านบรูไนก็กำลังถูกเฉือนแบ่งโดยชาวยุโรปในรูปแบบที่แปลกประหลาดกว่าบนคาบสมุทรซาราวักในปีคศ1841เจมส์บรูคนักผจญภัยชาวอังกฤษได้นำเรือรบส่วนตัวไปช่วยสุลต่านบรูไนปราบปรามกบฏและโจรสลัดเพื่อเป็นการตอบแทนสุลต่านจึงยกดินแดนซาราวักให้เขาปกครองเจมส์บรูคสถาปนาตนเองเป็นรายาขาวปกครองซาราวักในฐานะรัฐอิสระของตระกูลบรูสืบทอดอำนาจผ่านลูกหลานถึง3ชั่วคนพวกเขาปกครองแบบกึ่งชนเผ่ากึ่งตะวันตกและพยายามปกป้องวิถีชีวิตของชนเผ่าพื้นเมืองอย่างอีบันจากการถูกรบกวนโดยทุนนิยมบอร์เนียวเหนือดินแดนทางตอนเหนือสุดของเกาะบอร์เนียวถูกปกครองโดยบริษัทบอร์เนียวเหนือของอังกฤษซึ่งได้รับสัมปทานจากสุลต่านบรูไนและสุลต่านซูลูบริษัทนี้ปกครองดินแดนราวกับเป็นประเทศของตนเองมุ่งเน้นการทำเหมืองถางป่าไม้และปลูกยาสูบเมื่อเข้าสู่ทศวรรษที่ 1930 บริติชมาลายูและดินแดนบนเกาะบอร์เนียวถือเป็นอัญมณีที่เปล่งประกายที่สุดในจักรวรรดิอังกฤษตะวันออกไกล
ทั้งมั่งคั่ง สงบสุข และปราศจากความวุ่นวายทางการเมือง ผู้คนต่างเชื่อว่าร่มธงยูเนียนแจ็คจะปกป้องพวกเขาตลอดไป เมฆหมอกแห่งสงครามที่ก่อตัวขึ้นในเอเชียตะวันออกได้เดินทางมาถึงคาบสมุทรมลายูเร็วกว่าที่ใครจะคาดคิด ภาพลุงตาแห่งความสงบสุขภายใต้ร่มธงยูเนียนแจ็คพังทลายลงในชั่วข้ามคืน และเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนับจากนี้จะปลุกกระแสชาตินิยมที่หลับไหลให้ตื่นขึ้นมาทวงคืนแผ่นดิน ในรุ่งเช้าของวันที่ 8 ธันวาคม คริสตศักราช 1941 เพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ กองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นได้ยกพลขึ้นบกที่เมืองโกตาบารู รัฐกะลันตัน และทางตอนใต้ของประเทศไทย กองทัพอังกฤษซึ่งเคยมั่นใจในความแข็งแกร่งของตน เชื่อมาตลอดว่าป่าดงดิบที่หนาทึบของคาบสมุทรมาลายูจะเป็นปราการธรรมชาติที่ป้องกันไม่ให้ศัตรูบุกทะลวงลงมาได้ แต่ญี่ปุ่นกลับสร้างความตกตะลึงให้แก่โลก ทหารญี่ปุ่นไม่ได้ใช้รถถังหนักฝ่าป่าทึบแต่ใช้ยุทธวิธีทัพจักรยาน ทหารญี่ปุ่นนับหมื่นนายปั่นจักรยานยึดเส้นทางถนนที่อังกฤษสร้างไว้เพื่อขนส่งยางพาราเคลื่อนทัพรุกไล่ลงใต้ด้วยความเร็วปานสายฟ้าแลบหรือ Blitzkrieg เมื่อยางรถจักรยานแตกพวกเขาก็ปั่นบดวงล้อเหล็กเปล่าๆไปกับถนนราดยางเสียงล้อเหล็กกระทบพื้นดังกึกก้องในยามค่ำคืนทำให้ทหารอังกฤษขวัญผวาเพราะคิดว่าเป็นเสียงของรถถังสำร้ายกองเรือรบหลวง Prince of Wales และ Repulse ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของราชนาวีอังกฤษถูกเครื่องบินทิ้งระเบิดของญี่ปุ่นจมลงสู่อ่าวไทยอย่างง่ายดายภายในเวลาเพียง 70 วันกองทัพญี่ปุ่นก็รุกไล่ไปถึงสิงคโปร์ป้อมปราการที่ไม่มีวันแตกของอังกฤษต้องยอมจำนนอย่างหมดรูปในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ คริสตศักราช 1942 ชัยชนะของญี่ปุ่นมิได้เพียงแต่ยึดครองดินแดนแต่ยังได้ทำลายมายาคติว่าคนผิวขาวเป็นเผ่าพันธุ์ที่เหนือกว่าและไม่มีวันแพ้ลงอย่างสิ้นเชิงชาวพื้นเมืองได้ประจักษ์แก่สายตาว่านายฝรั่งที่เคยเย่อหยิ่งบัดนี้กลายเป็นเพียงเฉลยศึกที่ถูกต้อนให้เดินเท้าอย่างน่าเวทนาช่วงเวลา3 ปีครึ่งของการยึดครองโดยญี่ปุ่นหรือที่ชาวมาลายูเรียกว่ายุคญี่ปุ่นเป็นช่วงเวลาแห่งความโหดร้ายอดอยากและการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิทยาอย่างลึกซึ้งญี่ปุ่นใช้นโยบายที่สร้างรอยร้าวลึกให้กับสังคมพหุวัฒนธรรมของมาลายาพวกเขาปฏิบัติต่อชาวมาลายูในทางที่ค่อนข้างประนีประนอมโดยให้ชาวมาลายูจำนวนมากเข้ารับราชการในกองกำลังตำรวจและฝ่ายปกครองท้องถิ่นในทางกลับกันญี่ปุ่นกลับปฏิบัติต่อชาวจีนอย่างโหดเหี้ยมทารุณเนื่องจากความเกลียดชังที่ชาวจีนในมาลายาส่งเงินไปสนับสนุนรัฐบาลจีนในสงครามต่อต้านญี่ปุ่นเกิดเหตุการณ์ซุกชิงหรือการกวาดล้างครั้งใหญ่ที่ทหารญี่ปุ่นนำชาวจีนนับหมื่นคนไปสังหารหมู่ตามชายหาดและป่าละเมาะความโหดร้ายนี้บีบให้ชาวจีนหนีเข้าป่าและรวมตัวกันจัดตั้งกองกำลังติดอาวุธใต้ดินที่ชื่อว่ากองทัพประชาชนมาลายาต่อต้านญี่ปุ่นหรือ MPAJA ซึ่งส่วนใหญ่ได้รับการสนับสนุนและอุดมการณ์จากพรรคคอมมิวนิสต์มาลายากองกำลัง MPAJA ซุ่มโจมตีทหารญี่ปุ่นจากในป่าลึกในขณะที่กองกำลังตำรวจที่ญี่ปุ่นใช้ปราบปรามกลับเป็นชาวมาลายูสถานการณ์นี้ยิงสาดน้ำมันเข้าสู่กองไฟแห่งความหวาดระแวงระหว่างคนมาลายูและคนจีนให้ลุกโชนขึ้นในเดือนสิงหาคมคริสตศักราช 1945 ญี่ปุ่นประกาศยอมแพ้สงครามโลกครั้งที่ 2 อังกฤษกลับคืนสู่มาลายาอีกครั้งในฐานะผู้ชนะแต่มาลายาที่พวกเขาพบไม่ใช่ดินแดนที่สงบเสงี่ยมเหมือนก่อนสงครามอีกต่อไปรัฐบาลอังกฤษในลอนดอนตระหนักว่าระบบการปกครองแบบเดิมที่ซับซ้อนคือสหพันธรัฐรัฐนอกสหพันธรัฐและนิคมช่องแคบนั้นล้าสมัยและยากต่อการจัดการพวกเขาต้องการศูนย์กลางอำนาจเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยเฉพาะรายได้จากยางและดีบุกให้เร็วที่สุดจึงได้เสนอแผนการจัดตั้งสหพันธ์มาลายาในปีคริสตศักราช 1946
แผนสหพันธ์มาลายาคือการพลิกแผ่นดิน โดยมีสาระสำคัญคือ รวมรัฐมาลายูทั้งหมด และปีนังมาลากาเข้าเป็นรัฐเดี่ยว แยกสิงคโปร์ออกไปต่างหากริบอำนาจอธิปไตยทั้งหมดของสุลต่านมาอยู่ที่ข้าหลวงใหญ่อังกฤษสุลต่านจะเหลือเพียงฐานะผู้นำทางศาสนาอิสลามให้สัญชาติแบบจุสโซลิหรือสิทธิแผ่นดินเกิดแก่ผู้อพยพชาวจีนและอินเดียทุกคนที่เกิดในมาลายาหรืออาศัยอยู่มานานตามกำหนดโดยมีสิทธิเท่าเทียมกับชาวมาลายูพื้นเมืองทุกประการอังกฤษส่งตัวแทนไปกดดันและข่มขู่สุลต่านทุกรัฐให้ลงนามในสนธิสัญญายอมรับแผนการนี้โดยขู่ว่าหากไม่ลงนามจะถูกปลดออกจากตำแหน่งฐานร่วมมือกับญี่ปุ่นในช่วงสงครามสุลต่านจำยอมต้องจรดปากกาลงนามมาลายากำลังจะเปลี่ยนสถานะจากรัฐในอารักขากลายเป็นอาณานิคมเบ็ดเสร็จชาวมาลายูที่เคยเงียบสงบมาตลอดรู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่าแผนการสหภาพมาลายาหมายถึงการสูญเสียแผ่นดินเกิดของตนเองการถูกลดทอนสถานะขององค์สุลต่านซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจและการต้องแบ่งปันสิทธิทางการเมืองให้กับชาวจีนและอินเดียซึ่งพวกเขาเคยมองว่าเป็นเพียงคนแปลกหน้าชั่วคราวความโกรธแค้นและวิกฤตแห่งชาติพันธุ์นี้ได้จุดประกายให้เกิดความเคลื่อนไหวทางการเมืองครั้งใหญ่ที่สุดของชาวมาลายูนำโดยนักหนังสือพิมพ์และข้าราชการหัวก้าวหน้าชื่อดาโตะอ่อนจาฟาเขาได้รวบรวมสมาคมชาวมาลายูกว่า40แห่งจากทั่วคาบสมุทรมาจัดการประชุมใหญ่ที่กัวลาลัมเปอร์และก่อตั้งพรรคการเมืองขึ้นในเดือนพฤษภาคมคศ1946นามว่าองค์การอัมโนหรือ UMNO United Malay National Organizationขบวนการอัมโนจัดการประท้วงอย่างสงบแต่ทรงพลังอย่างยิ่งชายหญิงชาวมาลายูนับแสนคนออกมารวมตัวกันตามท้องถนนสวมชุดขาวไว้ทุกข์ตะโกนกึกก้องด้วยคำขวัญฮิดุบมาลายูหรือมาลายูจงเจริญพวกเขาคว่ำบาตรพิธีสถาปนาสหภาพมาลายาและปฏิเสธที่จะร่วมมือกับรัฐบาลอังกฤษพลังแห่งความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนี้ทำให้อังกฤษตกตะลึงพวกเขาตระหนักว่าหากฝืนบังคับใช้สหภาพมาลายาต่อไปมาลายาจะลุกเป็นไฟอังกฤษจึงต้องยอมถอยสหภาพมาลายาถูกยกเลิกและถูกแทนที่ด้วยข้อตกลงใหม่ในปีคศ1948คือสหพันธรัฐมาลายาหรือ Federation of Malay ซึ่งคืนอำนาจอธิปไตยบางส่วนให้สุลต่านรักษาสิทธิพิเศษของชาวมาลายูในฐานะชนพื้นเมืองหรือบุมิปุตราและเข้มงวดเรื่องการให้สัญชาติแก่คนต่างด้าวมากขึ้นอังกฤษส่งตัวแทนไปกดดันและข่มขู่สุลต่านทุกรัฐให้ลงนามในสนธิสัญญายอมรับแผนการนี้โดยขู่ว่าหากไม่ลงนามจะถูกปลดออกจากตำแหน่งฐานร่วมมือกับญี่ปุ่นในช่วงสงครามสุลต่านจำยอมต้องจรดปากกาลงนามมาลายากำลังจะเปลี่ยนสถานะจากรัฐในอารักขากลายเป็นอาณานิคมเบ็ดเสร็จชาวมาลายูที่เคยเงียบสงบมาตลอดรู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่าแผนการสหภาพมาลายาหมายถึงการสูญเสียแผ่นดินเกิดของตนเองการถูกลดทอนสถานะขององค์สุลต่านซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจและการต้องแบ่งปันสิทธิทางการเมืองให้กับชาวจีนและอินเดียซึ่งพวกเขาเคยมองว่าเป็นเพียงคนแปลกหน้าชั่วคราวหรือเอเลียนส์ความโกรธแค้นและวิกฤตแห่งชาติพันธุ์นี้ได้จุดประกายให้เกิดความเคลื่อนไหวทางการเมืองครั้งใหญ่ที่สุดของชาวมาลายูนำโดยนักหนังสือพิมพ์และข้าราชการหัวก้าวหน้าชื่อดาโตะอ่อนจาฟาเขาได้รวบรวมสมาคมชาวมาลายูกว่า40แห่งจากทั่วคาบสมุทรมาจัดการประชุมใหญ่ที่กัวลาลัมเปอร์และก่อตั้งพรรคการเมืองคอมมิวนิสต์ซุ่มโจมตีขบวนรถไฟเผาสวนยางทำลายเหมืองดีบุกและลอบสังหารเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อสร้างความหวาดกลัวและหวังทำลายเศรษฐกิจของอังกฤษกองทัพอังกฤษต้องเผชิญกับศัตรูที่มองไม่เห็นซ่อนตัวอยู่ในป่าทึบและได้รับเสบียงจากชาวจีนชายขอบหรือ squatters ที่อาศัยอยู่ตามชายป่าเพื่อตัดท่อนน้ำเลี้ยงนี้อังกฤษได้นำแผน BRICS มาใช้ซึ่งเป็นแผนการโยกย้ายถิ่นฐานครั้งมโหฬารกองทัพอังกฤษกวาดต้อนชาวจีนนับแสนคนออกจากชายป่าแล้วนำมาใส่ไว้ในหมู่บ้านใหม่ที่ถูกล้อมรอบด้วยรั้วลวดหนามมีไฟส่องสว่างมีทหารยามคอยควบคุมการเข้าออกและการเบิกจ่ายอาหารอย่างเข้มงวดเพื่อไม่ให้ข้าวสารแม้แต่เม็ดเดียวหลุดรอดไปถึงมือคอมมิวนิสต์ในป่าได้แผน BRICS ประสบความสำเร็จในแง่การทหารคอมมิวนิสต์ขาดแคลนเสบียงและถูกบีบให้ถอยร่นเข้าไปในป่าลึกแต่ในแง่ของสังคมมันได้สร้างแผลเป็นและตอกย้ำการแบ่งแยกทางชาติพันธุ์ระหว่างคนมาลายูซึ่งเป็นฝ่ายรัฐ
และคนจีนที่ถูกมองว่าเป็นผู้ต้องสงสัยให้ฝังลึกลงไปอีกท่ามกลางควันปืนของสังครามปราบปรามคอมมิวนิสต์ที่ยังคงคุกรุ่นรัฐบาลอาณานิคมอังกฤษยื่นเงื่อนไขที่ชัดเจนว่ามาลายาจะได้รับเอกราชก็ต่อเมื่อชาวมาลายู ชาวจีนและชาวอินเดียสามารถพิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเขาอยู่ร่วมกันได้โดยไม่เกิดการนองเลือดโจทย์ข้อนี้ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ในสังคมที่ถูกแบ่งแยกด้วยกำแพงแห่งเชื้อชาติศาสนาและอคติมานับศตวรรษแต่วีรบุรุษมักถือกำเนิดขึ้นในยามวิกฤตเสมอความหวังของแผ่นดินตกมาอยู่ในมือของตุนกูอับดุลรามัน เจ้าชายจากรัฐเกดะผู้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำพรรคอัมโนตุนกูเป็นชายผู้มีบุคลิกประนีประนอมเข้าอกเข้าใจผู้อื่นและมีวิสัยทัศน์ที่ก้าวข้ามเส้นแบ่งทางชาติพันธุ์พระองค์ตระหนักดีว่าชาวมาลายูเพียงลำพังไม่อาจสร้างชาติได้ในความเคลื่อนไหวที่พลิกประวัติศาสตร์ตุนกูได้ทอดสะพานแห่งมิตรภาพไปยังพรรคสมาคมชาวจีนมาลายานำโดยตันเจิงล็อกและต่อมาได้รวมเอาพรรคสภาชาวอินเดียมาลายาเข้ามาร่วมด้วยการรวมตัวของพรรคการเมืองที่เป็นตัวแทนของ3กลุ่มชาติพันธุ์หลักนี้ก่อให้เกิดพันธมิตรทางการเมืองที่แข็งแกร่งที่สุดในนามพรรคเปริกาตันหรือ The Allianceแกนนำของพรรคเปริกาตันได้ร่วมกันสร้างสัญญาประชาคมที่เป็นรากฐานของประเทศโดยตกลงแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ที่สำคัญยิ่งนั่นคือชาวจีนและอินเดียจะได้รับสิทธิความเป็นพลเมืองสัญชาติตามกฎหมายในขณะที่ชาวมาลายูจะได้รับการรับรองสิทธิพิเศษในฐานะบูมิปุตราการปกป้องศาสนาอิสลามและการรักษาสถานะขององค์สุลต่านเมื่อการเลือกตั้งสภานิติบัญญัติครั้งแรกถูกจัดขึ้นในปีค.ศ. 1955 พรรคเปริกาตันสร้างปรากฏการณ์กวาดที่นั่งไปได้ถึง 51 จาก 52 ที่นั่งชัยชนะอย่างถล่มทลายนี้คือสารที่ส่งตรงไปที่ลอนดอนว่าประชาชนแห่งคาบสมุทรพร้อมแล้วที่จะปกครองตนเองเพื่อพิสูจน์ความเด็ดขาดตุนกูอับดุลรามันได้เดินทางเข้าป่าไปเจรจาสันติภาพกับชินเป่งผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์ที่เมืองบาหลิงแม้การเจรจาจะล้มเหลวเพราะตุนกูปฏิเสธที่จะรับรองสถานะพรรคคอมมิวนิสต์แต่เหตุการณ์นั้นทำให้อังกฤษมั่นใจว่าผู้นำมาลายาเป็นนักประชาธิปไตยที่ต่อต้านคอมมิวนิสต์อย่างแท้จริงในที่สุดคณะผู้แทนของมาลายาก็เดินทางไปยังกรุงลอนดอนเพื่อเจรจาขอเอกราชอังกฤษยอมตกลงและกำหนดวันแห่งประวัติศาสตร์ไว้ที่สิ้นเดือนสิงหาคมเช้าตรู่วันที่31สิงหาคมคริสตศักราช1957ณสนามกีฬาเมอร์เดกาที่สร้างขึ้นใหม่ในกัวลาลัมเปอร์ท่ามกลางฝูงชนนับหมื่นคนจากทุกเชื้อชาติที่ยืนเคียงไหล่กันตุนกูอับดุลรามันได้ยืนขึ้นบนแท่นพิธีและชูมือขวาขึ้นสู่ท้องฟ้าพร้อมกับตะโกนคำว่าเมอร์เดกาเอกราชอย่างกึกก้องฝูงชนตะโกนตอบรับคำว่าเมอร์เดกาซ้ำแล้วซ้ำเล่าถึง7 ครั้งน้ำตาแห่งความปีติไหลรินธงยูเนียนแจ็คถูกลดระดับลงและธงชาติสหพันธรัฐมาลายาก็ถูกชักขึ้นสู่ยอดเสาเป็นการปิดฉากยุคอาณานิคมอันยาวนานอย่างสมบูรณ์แผ่นดินนี้เป็นอิสระแล้วสหพันธรัฐมาลายาดำเนินหน้าพัฒนาประเทศไปได้ไม่กี่ปีตุนกูอับดุลรามันก็ต้องเผชิญกับความท้าทายใหม่ทางตอนใต้สิงคโปร์ซึ่งยังคงเป็นอาณานิคมของอังกฤษกำลังเรียกร้องเอกราชลีกวนอยู่ผู้นำสิงคโปร์ปรารถนาอย่างยิ่งที่จะนำสิงคโปร์ควบรวมเข้ากับมาลายาเพราะสิงคโปร์เป็นเกาะเล็กๆที่ไม่มีทรัพยากรธรรมชาติและต้องการแผ่นดินใหญ่เป็นฐานทางเศรษฐกิจในตอนแรกตุนกูลังเลใจอย่างยิ่งหากรวมสิงคโปร์เข้ามาประชากรชาวจีนในสิงคโปร์ที่มีจำนวนมหาศาลจะทำให้สัดส่วนประชากรชาวจีนในประเทศใหม่แซงหน้าชาวมาลายูซึ่งอาจนำไปสู่ความไม่มั่นคงทางการเมืองนอกจากนี้ตุนกูยังกังวลเรื่องกลุ่มฝ่ายซ้ายและคอมมิวนิสต์หัวรุนแรงที่แฝงตัวอยู่ในสิงคโปร์เพื่อแก้สมการทางประชากรนี้ตุนกูจึงผุดไอเดียที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมในปีคริสตศักราช1961พระองค์ได้ประกาศข้อเสนอโครงการมหามาเลเซียโดยเชิญสิงคโปร์และดินแดนของอังกฤษบนเกาะบอร์เนียวได้แก่ซาราวักซาบะหรือบอร์เนียวเหนือและบรูไนให้มารวมตัวกันเป็นประเทศใหม่การดึงเอาดินแดนบนเกาะบอร์เนียวเข้ามาร่วมจะช่วยเพิ่มสัดส่วนของกลุ่มชาติพันธุ์พื้นเมืองหรือบูมิปุตให้กลับมาสมดุลและมากกว่าชาวจีนได้
เส้นทางสู่การสร้างประเทศใหม่ไม่ได้รวยด้วยกลีบกุหลาบบรูไนซึ่งในตอนแรกสนใจเข้าร่วมกลับเปลี่ยนใจถอนตัวในนาทีสุดท้าย เนื่องจากไม่สามารถตกลงกันได้เรื่องการแบ่งปันรายได้มหาศาลจากบ่อน้ำมันและสถานะของสุลต่านบรูไนในสภาผู้ปกครองรัฐที่เลวร้ายกว่านั้นการประกาศตั้งมาเลเซียได้สร้างความโกรธแค้นให้กับประเทศเพื่อนบ้านอย่างรุนแรงฟิลิปปินส์ออกมาประท้วงโดยอ้างสิทธิ์เหนือดินแดนซาบาว่าเคยเป็นของรัฐสุลต่านซูลูในอดีตอินโดนีเซียประธานาธิบดีซูกาโนมองว่าโครงการมาเลเซียเป็นเพียงแผนการจักรวรรดินิยมอังกฤษที่ต้องการรักษาอิทธิพลในภูมิภาคซูกาโนจึงประกาศนโยบายกอนฟรอนตาซีคือการเผชิญหน้าโดยส่งทหารอินโดนีเซียลอบข้ามพรมแดนเข้าไปในสาราวักและซาบาเพื่อก่อความไม่สงบจนเกือบจะกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบแม้อุปสรรคจะถาโถมแต่ด้วยการสนับสนุนจากอังกฤษและองค์การสหประชาชาติที่ลงพื้นที่ไปทำประชามติสอบถามความสมัครใจของชาวซาบาและสาราวักในที่สุดในวันที่ 16 กันยายน คริสตศักราช 1963 ประเทศมาเลเซียก็ได้ถือกำเนิดขึ้นอย่างเป็นทางการรวบรวมเอาคาบสมุทรมาลายูสิงคโปร์สาราวักและซาบาเข้าไว้ใต้ธงผืนเดียวกันอย่างไรก็ตามการอยู่ร่วมกันระหว่างมาลายาและสิงคโปร์กลับกลายเป็นการแต่งงานที่ปราศจากความรักความขัดแย้งทางอุดมการณ์ระหว่างตุงกูอับดุลรามันและลีกวนยูปะทุขึ้นแทบจะในทันทีพรรคกิจประชาชนของลีกวนยูเริ่มขยายฐานเสียงข้ามมายังฝั่งคาบสมุทรพร้อมกับรณรงค์แนวคิดมาเลเซียซึ่งเรียกร้องความเท่าเทียมกันอย่างสมบูรณ์แบบของประชากรทุกเชื้อชาติโดยไม่ควรมีสิทธิพิเศษใดๆให้กับชาวมาลายูแนวคิดนี้พุ่งเป้าไปที่การทำลายสัญญาประชาคมดั้งเดิมอย่างตรงไปตรงมานักการเมืองฝั่งมาลายูมองว่าการกระทำของสิงคโปร์เป็นการล้ำเส้นท้าทายอำนาจทางการเมืองและคุกคามสถานะชนพื้นเมืองของชาวมาลายูบรรยากาศทางการเมืองทวีความตึงเครียดนำไปสู่การปะทะกันทางเชื้อชาติหรือ racial riots ในสิงคโปร์เมื่อปี ค.ศ. 1964 ซึ่งมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากสถานการณ์เดินทางมาถึงจุดแตกหักตุนกูอับดุลรามันตระหนักด้วยความปวดร้าวว่าหากปล่อยให้สิงคโปร์อยู่ในประเทศต่อไปการนองเลือดครั้งใหญ่บนคาบสมุทรย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้หนทางเดียวที่จะรักษาความสงบของมาเลเซียไว้ได้คือการต้องตัดอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตในวันที่ 9 สิงหาคม ค.ศ. 1965 รัฐสภามาเลเซียในกัวลาลัมเปอร์ได้ลงมติอย่างเป็นเอกฉันท์ด้วยคะแนนเสียง 126 ต่อ 0 ให้ขับสิงคโปร์ออกจากเป็นรัฐสมาชิกของสหพันธรัฐมาเลเซียที่สิงคโปร์ลีกวนยูได้แถลงข่าวผ่านทางโทรทัศน์ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้าและน้ำตาที่คลอเบ้าเขาประกาศว่าสำหรับผมนี่คือช่วงเวลาแห่งความปวดร้าวตลอดชีวิตของผมเชื่อมั่นในความเป็นหนึ่งเดียวและการรวมสิงคโปร์เข้ากับมาลายามาโดยตลอดการขับสิงคโปร์ออกไปในวันนั้นคือการปิดฉากโครงสร้างที่ผันผวนของประวัติศาสตร์การสร้างชาติประเทศมาเลเซียในรูปแบบที่เรารู้จักกันในปัจจุบันประกอบด้วยคาบสมุทรทางตะวันตกและรัฐซาบากับสาราวักบนเกาะบอร์เนียวได้ถูกสลักสลาวอย่างถาวรจากหุบเขาอันลี้ลับในยุคก่อนประวัติศาสตร์สู่เมืองท่าแห่งลมมรสุมที่เฟื่องฟูผ่านพายุแห่งลัทธิจักรวรรดินิยมสงครามโลกและความขัดแย้งทางอุดมการณ์กว่าจะหยัดยืนขึ้นเป็นประเทศมาเลเซียในปี ค.ศ. 1965 ดินแดนแห่งนี้ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความพยายามของมนุษย์ที่จะอยู่ร่วมกันท่ามกลางความแตกต่างการประนีประนอมและการหล่อหลอมอัตลักษณ์ใหม่ขึ้นมาประวัติศาสตร์ของมาเลเซียจึงไม่ใช่เรื่องราวของแผ่นดินแต่เป็นเรื่องราวของผู้คนจากหลากหลายสายเลือดที่สายลมแห่งโชคชะตาได้พัดพามาใช้ชีวิตร่วมกันบนคาบสมุทรและหมู่เกาะแห่งนี้อย่างแยกไม่ออกตลอดกาล